ท่านผู้ชมทุกท่านถูกปล่อยเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมสตาร์เกมเมอร์สตาร์มาสเตอร์ทีวีครับก็วันนี้จะมาสอนการสร้างรถไฟตายโหงนะครับมันคือกับดักรถไฟนั่นเองนะครับมาครับเดี๋ยวผมขอสร้างรถแป๊บนะครับครับนะครับเอาเป็นครีเอทีฟนะครับโอเชสโอเดนะครับก็เป็นโลกเรียบสร้างไปแล้วครับมาครับก็ก่อนต้องมีครับก่อล้างรถไฟธรรมดาก่อล้างรถไฟมี power นะครับก็ล้างรถไฟตรวจจับนะครับแล้วก็ล้างรถไฟครับแล้วก็อันนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับเลสโตนนะครับสลิกกี้พิตตันนะครับบล็อกอะไรก็ได้นะครับบล็อกเพื่อการปิดให้เนียนนะครับแล้วก็บล็อกดินนะครับครับเริ่มสร้างกันเลยนะก็ให้ท่านผู้ชมขุดหลุมรอแล้วครับขุดลงไป2 บล็อกนะครับนี่ครับขุดลงไปให้หมดนี่ครับก็ให้ท่านผู้ชมเอาสลิกกี้พิตตันมาวางไว้ครับแล้วก็ลากสายวงจรมาครับเอาลงมาแล้วให้มันอยู่ใต้ดินเลยครับก็เชื่อมมาให้มันมาถึงไอตัวรางตรวจจับซึ่งเราจะวางไว้ตรงนี้นะแล้วก็ขุดไปครับขุดไปนี้ครับต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะถึงรางตรวจจับนะครับแล้วก็เช็คดู1 รอบครับว่ามันทำงานไหมนะครับเดี๋ยวลากสายวงจรมาก่อนนะครับผมลืมไปครับต้องใช้นี้นะครับขออภัยนะครับท่านผู้ชมต้องใช้เลสโตนคอด้วยนะครับนี่เอาไปเจ้านี้ครับเพราะเป็นจริงอื่นครับตัวนี้ครับอ๋อวางครับนี่ครับก็ขุดตรงนี้ก็ลากสายแล้วนะตรงนี้ออกก่อนนะครับสายมันนี่ครับให้มันออกมาอย่างนี้นะครับนะครับลองดูครับลองดูกันนะครับว่ามันลงหรือเปล่าไม่ลงนะเพราะมันเล่นมาเร็วๆนั่นจริงนะก็วงจรก็ติดแล้วนะครับอันนี้แค่ลองทีครับให้ท่านผู้ชมเอารางรถไฟ power มันอะไรนี่แหละครับมาวางไว้นะแล้วเราก็ปิดเนียนก่อนนะก็วางรางรถไฟไว้นี้ครับเพื่อความเนียนนะนี่ครับนี่ก็ปิดให้เนียนนะครับให้มันสวยดูน่าเชื่อถือนะครับก็ผมขอตัวปิดแป๊บหนึ่งอันนี้มันจะติดสายมันนะครับเราก็ต้องปิดนี้ครับนี่ก็ได้นะเนี่ยปิดเงียบผมขอตัวปิดแป๊บหนึ่งครับแป๊บเดียวนะครับก็ให้มันปิดเนียนๆนะให้เขาไม่รู้ว่าเราทำกระดาษไว้ตรงนี้นะปิดไปเลยนะผมลืมครับขอโทษทีนะนะครับนี่ครับวางใส่ไว้ก็ต่อมาครับแล้วแต่ท่านผู้ชมครับจะเอารางแบบไหนนะครับผมขอทำรางแบบนี้กันแล้วกันนะ
พื่อไม่ให้คลิปมันยาวมากนะที่ผมจะจำร้อยดูนะครับท่านผู้ชมไปแต่งไปเต็มอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะผมแค่จำลองให้ดูเฉยๆนะนี่ครับท่านผู้ชมวางไว้เลยครับผมลืมไปต้องใช้รังนี้ก็เอาบัตท่อนมานะท่อนไหนนะครับไม้หรือเหล็กกันนะแล้วแต่วางไว้ตรงนี้นี่ท่านผู้ชมเป็นไม้กันนะครับแต่ผมเคลียร์หยิบแล้วนะไม่วางเนี่ยเราลองไปนั่งครับผมขอปรับเป็นโหมดsurvival นะครับผมครับตกแล้วเห็นไหมครับก็วิธีก็นำไปใช้ได้นะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับหวังว่าช่องเราจะมีอะไรใหม่ๆมานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับ